และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมในนามของคณะกรรมการดำเนินการโครงการจะมีจัดหาโยบายประจำปีเข้ามา2569ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติสุเกษมเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เกียรติมาเป็นประธานที่เปิดโครงการวันนี้เวลาสมควรแล้วกับผมขอโครงการปีนี้แข่งขันเลือกนายประจำปี2568ณบัดนี้ขอบคุณครับกับวันละมอดโตนะครับคู่ต่อไปนะครับดูหลานดังกลางนะครับดูร่างน้ำแดงนะครับวันละมอดโตดูร่างน้ำเงินนะครับคู่ต่อไปหมู่สามดาราการหมู่สามนะครับหวังตายกไม้พายนะครับเป็นอะไรบ้าง2 รอบนะครับ